ชีวิตสบายๆติด BTS ปุณณวิถีและทางด่วนที่นี่ควินสุขุมวิท101ที่พัฒนาโดยบริษัท MBK Real Estate วันนี้นะคะหวานจะพามาดูคอนโดโลเคชั่นเทพๆที่บอกได้เลยว่ามีคนเดินเข้ามาขอเช่าทุกวันส่วนคนเช่าจะเป็นใครนั้นและเราควรจะทาร์เก็ตคนเช่าประเภทไหนติดตามได้ในตอนนี้ค่ะตอนนี้เราอยู่กับพี่ป๋องเปล่งศักดิ์ศรีบัวนะคะผู้อำนวยการอาวุโสบริษัท MBK Real Estate พี่ป๋องสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับก็วันนี้ขออนุญาตมาเยี่ยมเยียนควินสุขุมวิท101นะคะขออนุญาตให้พี่ป๋องแนะนำโครงการที่นี่หน่อยค่ะก็โครงการควินสุขุมวิท101ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นว่าโครงการเราตั้งอยู่บริเวณซอยสุขุมวิท101หัวมุมเลยใช่ติดสถานี BTS ปุณณวิถีใช่ติดถนนสุขุมวิทใหญ่แล้วก็ติด BTS ปุณณวิถีเลย09ถึงเลยเพราะว่าหน้าโครงการเรามีบันไดขึ้น BTS เลยทันทีครับพอเห็นด้วยคำว่า09นี่แหละนะครับแล้วติดอยู่บนถนนสุขุมวิทเนี่ยเราก็เลยตั้งใจที่จะทำควีนสุขุมวิท101เนี่ยให้เป็น Luxury Condo โครงการแรกของ MBK Group ค่ะก็แอบถามพี่ป๋องนิดนึงค่ะว่าที่นี่คือเข้ามาแล้วสะดุดตามากๆตั้งแต่สไตล์การตกแต่งที่ล็อบบี้นะคะอยากจะถามว่ามีคอนเซปต์ในการตกแต่งยังไงแล้วก็แต่ละอย่างมีความหมายยังไงบ้างคะครับก็จริงๆแล้วตอนที่เราให้โจทย์ของสถาปนิกนะครับสถาปนิกเนี่ยเขาตั้งใจออกแบบให้เป็น Gallery of Living เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าทำเลขั้นเทพขนาดนี้ราคาก็ไม่ธรรมดาพอราคาไม่ธรรมดาเนี่ยกลุ่มที่เราคิดว่ามีความต้องการที่อยู่อาศัยที่ติดคอนโดติด BTS ในราคาประมาณนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีลักษณะพิเศษพอสมควรเขาก็เลยออกแบบมาให้เป็นในลักษณะของ Gallery of Living เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อสังเกตดูฟาสาดของตัวอาคารนะครับตัวฟาสาดของตัวอาคารเนี่ยมันจะแรนดอมไปมาในความเรียบง่ายนั่นน่ะจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละเฟรมซ่อนอยู่นั่นคือที่มาของตัวคอนเซปต์แนวคิดในการออกแบบหลักของสถาปนิกจากทีมสถาปนิกเนี่ยก็ถ่ายทอดมาถึงงานอินทีเรียนะครับมาถึงงานอินทีเรียเนี่ยออกแบบให้เป็น Gallery of Living เพราะงั้นเนี่ยมันจะคล้ายๆเป็นโมเดิร์นอาร์ตแต่ว่าเราอยากได้โมเดิร์นอาร์ตที่เป็นลักษณะที่เป็นมีคาแรคเตอร์ที่ไม่ซ้ำแบบใครมันก็จะออกมาเป็นคล้ายๆกับ Oriental Modern Art นะครับมันจะมีความเป็นเอเชียอยู่ในตัวถ้าเผื่อดูภาพรวมนะครับเพราะว่าตัวอินทีเรียเนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากตัวสายน้ำเพราะสายน้ำเนี่ยมันเป็นแหล่งกำเนิดของชุมชนการเจริญเติบโตซึ่งสะท้อนการอยู่อาศัยภายในเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวคิดในการออกแบบเนี่ยมันก็จะมีอิเลเมนต์ต่างๆนะครับในของงานอาร์คิเทคเนี่ยผสมเข้ามาเช่นตัวผนังพิกเซลผนังพิกเซลเนี่ยก็มันก็จะเป็นตัวแรนดอมมันก็เหมือนเป็นแกลเลอรี่ของตัวลูกบ้านแต่ละคนที่ล้อมาจากตัวฟาซาดนะครับของตัวตึกอาคารใหญ่นะครับแล้วก็ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเป็นสายน้ำด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นอาร์ตวอลขนาดใหญ่นะครับตัวอาร์ตวอลขนาดใหญ่เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแทนด้วยเรื่องราวการเติบโตของเมืองนะครับภายใต้การเติบโตของเมืองเนี่ยนะครับสายน้ำที่พุ่งทะยานขึ้นไปเนี่ยมันก็แสดงถึงในส่วนของการเติบโตความรุ่งเรืองของผู้ที่อยู่อาศัยแล้วก็ของชุมชนนะครับแต่ว่าบริบทโดยรอบข้างเนี่ยถ้าสังเกตเห็นเนี่ยเราจะมีนกกระเรียนอยู่นะครับมีความหมายยังไงคะพี่ป๋องนกกระเรียนเนี่ยโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาจะมีคู่เดียวอยู่กันจนวันตายอันนี้ก็คือส่งเสริมความสัมพันธ์ในการอยู่ร่วมกันของครอบครัวสำหรับคอนโดเรานะครับแล้วก็ถ้าสมัยก่อนเนี่ยพาหนะที่เราใช้ในการเดินทางใช่ไหมครับกับสายน้ำเนี่ยมันก็คือเรือนะครับตัวเหมือนตัวสเกลเจอร์เนี่ยสเกลเจอร์ซึ่งจริงๆแล้วมันถ้าฟังก์ชันมันคือเคาน์เตอร์นะครับแต่ว่าเราทำออกมาเนี่ยให้เหมือนหนึ่งในสเกลเจอร์นะครับเป็นสเกลเจอร์สำเภาทองที่พาลูกบ้านนะครับ
ล่องขึ้นไปบนสายน้ำเติบโตร่วมกันอันนี้ก็จะเป็นความหมายของการเติบโตรุ่งเรืองไปด้วยกันถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวหวานให้พี่ป๋องพาไปชมห้องตัวอย่างนะคะไม่จะเป็นห้อง1 นอน 2 นอนแล้วก็ห้องที่เปิดใหม่นะคะ Sky Duplex มาลองดูว่าวันนี้เราจะได้เห็นอะไรบ้างหรือเปล่านะคะติดตามได้ในตอนนี้ค่ะได้ครับยินดีครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่ป๋องนี่ก็จะเป็นห้องสกายเลาจ์นะครับห้องสกายเลาจ์ก็จะเป็นห้องไฮไลท์อีกห้องหนึ่งของโครงการนะครับเพราะว่าลูกบ้านเนี่ยสามารถเข้ามาใช้งานได้แล้วก็สามารถเห็นมุมมองนะครับไปทางฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับหรือว่ามุมมองซิตี้วิวในเมืองตัวไฮไลท์ของห้องนี้เนี่ยถ้าหวานจำได้ภาพข้างล่างที่เป็นอาร์ตวอลนั่นแหละที่ว่าเป็นสายน้ำขึ้นมาเติบโตอยู่ร่วมกันนะครับแล้วก็มีนกกระเรียนนั่นคืออันนี้คือสายน้ำที่เราพูดถึงนี่คือวิวโค้งแม่น้ำที่เห็นทั้งสายใช่วิวโค้งแม่น้ำที่เห็นทั้งสายคุ้มบางกระเจ้าทั้งคุ้มสามารถดูได้จากวิวนี้นะครับแล้วก็ทิศเนี้ยเป็นทิศตะวันตกแปลว่าเราจะมาชมพระอาทิตย์ตกดินที่นี่ใช่ถ้าซีนสัก4-5 โมงเย็นก็จะเป็นวานิลาสกายซีนโอ้โหมันต้องสวยงามมากๆแน่ๆเลยค่ะถูกต้องสำหรับสกายเลาจ์จริงนะก็เป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งที่ลูกบ้านตอนที่ขึ้นมาเนี้ยจบตรงนี้แหละจบตรงนี้แหละนะครับแล้วก็เป็นมุมที่เป็น common area ที่ทุกคนสามารถใช้งานได้บนสกายเลาจ์เนี่ยยังมีมินิเทเตอร์อีกนะครับอยู่ข้างบนไว้รองรับใครอยากดูหนังส่วนตัวดู Netflix หรือว่ามีหนังอะไรของตัวเองอยากดูกับ Family ก็สามารถจองแล้วก็ขึ้นไปชมได้เลยตรงนั้นเป็นบันไดเวียนใช่ไหมครับที่ขึ้นจากชั้นสกายเลาจ์ขึ้นไปตัวห้องเทเตอร์จริงๆแล้วมันไหลเชื่อมต่อไปในส่วนของตัวดาดฟ้าได้ด้วยนะครับเพราะว่าเราตั้งใจจะให้มีฟังก์ชันที่หลากหลายถ้าอยากอยู่ outdoor สมมุติมีบาร์บีคิวปาร์ตี้ก็อยู่ outdoor ข้างบนได้นะครับอยากหลบมาเป็นส่วนตัวหน่อยก็อยู่ indoor นะครับก็อยู่ภายในของตัว Sky Lounge นี้คือนอกจากห้องพักที่ combine ด้วยกันได้แล้วเนี่ย common area เนี่ยเราสามารถทำเป็น private area หรือเป็น combine area เพื่อให้ใช้งานร่วมกันได้ด้วยรองรับคนจำนวนมากขึ้นใช่ครับใช่ครับโอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนกลางส่วนต่อไปกันดีกว่าค่ะได้เลยครับเชิญครับชั้น 7 ก็จะเป็นชั้นสปอร์ตโซนนะครับเราก็จะเน้นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะครับสระว่ายน้ำเนี่ย8x25 โอ้8 เมตรเนี่ยเป็นระยะที่ว่ายนะครับไม่นับไอตัวที่เป็นวาล์วของในส่วนของบับเบิ้ลนี่นะครับแล้วก็ชั้นนี้จะเป็นชั้นที่เรารวมในส่วนของการออกกำลังกายไว้ทั้งหมดนะครับนอกเหนือจากสระว่ายน้ำแล้วก็จะมีฟิตเนสนะครับแล้วก็สระเด็กอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่เรากำหนดให้ผู้ออกแบบทำออกมาเพื่อที่การอยู่อาศัยร่วมกันบางทีเวลาเราอยู่อาศัยร่วมกันเนี่ยฟังก์ชันเองเนี่ยมันก็จะกำหนดการใช้ประโยชน์แล้วก็กำหนดวิธีการที่จะอยู่ร่วมกันยังไงอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสปอร์ตโซนทั้งหมดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวห้องน้ำนี่จะมีตัวซาวน่าอยู่นะครับแยกชายหญิงที่เรานั่งอยู่นะครับก็เป็นห้อง35 ตารางเมตรนะครับก็จะเห็นว่าห้อง35 ตารางเมตรเราเนี่ยจริงๆมันเป็น35ที่มากกว่า35ทำไมมากกว่า35เพราะว่าเราเอาพื้นที่ตรงระเบียงเนี่ยเข้ามาคอมไบน์กับสเปซในห้องได้ด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยห้อง35 ตารางเมตรของเราเนี่ยจะเป็น35 ตารางเมตรที่มากกว่า35 ตารางเมตรถ้าเทียบกับโครงการอื่นๆนะครับเพราะว่าเราอยากให้ทุกสเปซเนี่ยที่ลูกค้าจ่ายไปนะครับสามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่นะครับมันก็เลยเป็นที่มาของตัว Double Skin เพราะว่าเราเป็นกระจก2 ชั้นแล้วถ้าเผื่อสังเกตห้องนี้นะครับถ้าหวานดูระเบียงนี่มันใหญ่กว่าปกตินิดหนึ่งนะเพราะว่าเราขโมยสเปซจากตัว Living เนี่ยให้กับตัวระเบียงเพื่อที่จะได้เป็นห้องเล็กๆอีกห้องหนึ่งไว้คงความเป็นส่วนตัวสำหรับลูกบ้านวัสดุที่เราให้เนี่ยจะเป็นวัสดุพรีเมียมทั้งหมดเลยนะครับนอกจากกระจก2 ชั้นที่เป็น Double Skin นะครับที่สามารถได้ทั้งฟังก์ชันในเรื่องของการกั้นส่วนพื้นที่นะครับแล้วก็ได้ฟังก์ชันในส่วนของตัวป้องกันเสียงด้วยภายในตัวห้อง Condensing Air นั่นถ้าเรามองเข้าไปนั่นจริงๆมันเป็นห้อง Condensing Air นะครับแต่ว่าเรามีประตูปิดให้เป็นสัดส่วนเรียบร้อยเลยนะพื้นเนี่ย
เป็นพื้นชนิดเดียวกับถ้าใครเคยมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือที่สำนักงานขายเป็นพื้นชนิดเดียวกันเลยนะครับเป็นพื้น Hybrid Engineering สัมผัสเหมือนไม้จริงใช่คงทนต่อรอยขีดข่วนเหมาะมากสำหรับการใช้งานของคอนโดปัจจุบันนะฮะว่าพื้นที่มันเล็กเพราะงั้นวัสดุเนี่ยมันต้องค่อนข้างทนทานแล้วก็ใช้งานได้ในระยะยาวนะครับแล้วก็ตัวเคาน์เตอร์เองเนี่ยก็เป็นตัวคอสนะครับเป็นตัวหินคอสที่เราเอามาใส่แล้วก็เห็นก๊อกน้ำคู่ไหมนะฮะหนึ่งคือก๊อกน้ำสองคือเครื่องกรองน้ำโอ้โหคิดมาแล้วแถมมาให้เลย โอ้โหไม่ต้องไปเจาะเคาน์เตอร์เราเจาะให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ลูกบ้านที่โอนตอนนี้เนี่ยเราให้เครื่องกรองน้ำเนี่ยติดไปในตัวเลยนะครับสำหรับลูกบ้านแต่ละท่านชุดตัวครัวเนี่ยเราแถมมาให้กับห้องพักอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นชุดตัวครัวนี่เลยเคาน์เตอร์นี่ก็แถมมาแล้วก็ตัวตู้ลอยนี่แถมมานะครับแต่ไม่รวมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวห้องน้ำก็ได้อย่างที่เห็นเลยอันนี้ก็คือสิ่งที่โครงการเตรียมไว้ให้สำหรับห้อง35ที่มากกว่า35น่าอยู่จริงๆค่ะครับเดี๋ยวไปดูห้อง54กันไปค่ะครับนี่ก็เป็นห้อง54ตารางเมตรนะครับห้อง54ตารางเมตรเนี่ยจุดเด่นก็คือเป็นห้องหน้ากว้างซึ่งจริงๆแล้วเราได้ห้องหน้ากว้างเนี่ยได้คอนเซปต์มาจากที่เราออกแบบโครงการที่แล้วเพราะห้องหน้ากว้างเนี่ยจะเป็นห้องที่ขายดีที่สุดนะฮะเหตุที่ขายดีที่สุดเนี่ยเรารับมาจากลูกค้านะครับก็คือว่าถ้าตัดเวลานอนออกไปเนี่ย 80% เราจะอยู่ที่ living เพราะฉะนั้นห้อง living ที่กว้างเนี่ยจะเป็นห้องที่ลูกค้าใช้งานมากที่สุดนานที่สุดเพราะงั้นห้องหน้ากว้างเนี่ยเลยเป็นห้องที่ค่อนข้างขายดีจากโครงการที่แล้วเราก็เอามาทำกับโครงการนี้นะครับแล้วก็ตัวจุดเด่นอีกอย่างนึงก็คือตัวระเบียงนะครับระเบียงเนี่ยมันก็สามารถ combine space ได้เหมือนกับห้องอื่นๆทั่วไปที่เป็นห้อง35ตารางเมตรแต่ว่าห้อง54เนี่ยเราขโมย space มาเนี่ยไม่ได้ขโมยมาเหมือนห้อง35เนี่ยเราอยากให้มันเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งเลยเพราะว่า35เนี่ยจริงๆห้องมันค่อนข้างสแตนดาร์ดเพราะงั้นเราก็จะเอาห้องสแตนดาร์ดเนี่ยมาเพิ่มอีก1ฟังก์ชันแต่ห้อง54เนี่ยกลับกันห้อง54เนี่ยมันใหญ่อยู่แล้วเราก็เลยทำให้มันใหญ่ขึ้นไปอีกโดยการเอาสเปซของตัวระเบียงเนี่ยเพิ่มเติมเข้ามา Sky Duplex เป็นห้องที่เพิ่งเปิดใหม่เลยได้ยินค่ะเป็นห้องที่เพิ่งเปิดใหม่มาเป็นห้อง3ห้องนอนนะครับ3ห้องนอน3ห้องน้ำอยู่บนชั้นสูงสุดใครอยู่แล้วเท่ที่สุดแล้วตัวห้องนี้สำหรับโครงการนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นสกายดูเพล็กซ์เลยใช่ใช่แปลว่าต้องมี2ชั้นและต้องเห็นสกายแน่นอนต้องเห็นวิวแอบใบ้ได้ไหมคะว่าวิวเทพขนาดไหนก็ประมาณว่าติดถนนสุขุมวิทแต่เห็นแม่น้ำเจ้าพระยาเรามาดูในส่วนของตลาดเช่ากันบ้างนะคะที่นี่ควีนสุขุมวิท101นะคะสภาพแวดล้อมโดยรอบนะคะก็จะเป็นอาคารที่พักอาคารที่อยู่อาศัยไม่สูงมากนะคะล้อมรอบด้วยคอมมูนิตี้มอลล์ร้านอาหารธนาคารต่างๆแล้วก็อาคารสำนักงานให้เช่านะคะถือว่าตอบโจทย์ทั้งเรื่องของไลฟ์สไตล์การคมนาคมขนส่งแล้วก็อาหารการกินนะคะค่ะพี่ป๋องคะที่นี่เรามีทาร์เก็ตที่เราหวังว่าเขาจะมาพักอาศัยอยู่ที่นี่คือกลุ่มคนประเภทไหนกันบ้างคะครับจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าทำเลสุขุมวิทเนี่ยก็ยังเป็นทำเลอันดับหนึ่งอยู่นะครับสำหรับตลาดเช่าในเมืองไทยโซนนี้จะเป็นโซนของที่อยู่อาศัยแล้วก็สำนักงานใหญ่แห่งใหม่ของเมืองไทยนะครับลูกค้าเราเนี่ยที่เข้ามาอยู่นะครับนอกจากลูกค้าบริเวณโดยรอบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานใหญ่ในบริเวณนี้เช่นดิชแฮมนะครับบางจากหรือแม้แต่กลุ่มโรงเรียนนานาชาตินะครับวันได้ยินมาว่าที่นี่มีคนเดินเข้ามาถามเช่าทุกวันจริงไหมคะจริงครับจริงครับจริงๆแล้วเนื่องจากว่าเราเป็นคอนโดเดียวในโซนนี้นะครับที่เรียกว่า0 เมตรจากรถไฟฟ้าติดจริงๆค่ะติดเลยใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยใครผ่านไปผ่านมาก็เห็นโดยเฉพาะคอนโดปัจจุบันเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นคอนโดที่พร้อมอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็จะเข้ามาถามว่ามีห้องให้เช่าไหมเริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นต่างชาติอยู่ณปัจจุบันนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าชาวต่างชาติที่เข้ามาถามณปัจจุบันแล้วก็เนื่องจากคนที่จะมาอยู่ที่นี่นะคะก็จะเป็นระดับ Luxury ระดับผู้บริหารระดับสูงชาวต่างชาตินะคะที่นี่เรามีบริการอะไรที่คอยดูแลหรือว่า
ให้ความสะดวกสบายเกี่ยวกับให้กับผู้เช่าประเภทนี้บ้างคะ ครับจริงๆแล้วเรามีเซอร์วิสนะครับดูแลหลังการขายเนี่ยทั้งในส่วนของการปล่อยเช่านะครับน้องๆทีมเซลล์เองเนี่ยนะครับนอกจากที่ขายแล้วก็รับบริการฝากเช่าด้วยให้แก่ลูกค้าที่โอนไปแล้วนะครับก็คือดูแลให้หมดเลยพอซื้อไปแล้วเราฝากห้องได้เลยสามารถให้ทางทีมเซลล์ช่วยบริการปล่อยเช่าได้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวน้องๆเนี่ยจัดการดูแลให้หมดเรื่องค่าเช่าเรื่องบินค่าน้ำค่าไฟอะไรที่ต่างๆเกี่ยวกับผู้เช่าเนี่ยน้องๆทีมขายเราเนี่ยจะดูแลให้นะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยในส่วนของงาน after sale ที่เป็นงานหลังบ้านเนี่ยเราก็มีพนักงานประจำอยู่ที่นี่นอกเหนือจากทีมนิตินะครับหมายถึงว่ามีพนักงานของทาง MBK มาสแตนบายที่นี่เลยดูแลกันอย่างใกล้ชิดเลยใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเราเนี่ยทำทีละโครงการลูกบ้านเราเนี่ยก็เหมือนลูกค้าเราแล้วก็อีกอันนึงที่พิเศษไปกว่านั้นณปัจจุบันนะครับเมื่อกี้หวานเดินเข้ามาเห็น Concierge Service ใช่ไหมครับใช่ค่ะ Concierge Service เนี่ยเป็นบริการเสริมจากทางโครงการนะครับก็จะเป็นบริการเสริมที่เราร่วมมือกับทางโรงแรมปทุมวัน Princess โรงแรมปทุมวัน Princess ใช่คือโรงแรม5 ดาวมาบริการที่นี่เลยใช่ครับถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะคือมาอยู่ที่นี่เหมือนอยู่โรงแรม5 ดาวเลยนะคะค่ะก่อนจากไปนะคะเดี๋ยวให้พี่ป๋องฝากอะไรเกี่ยวกับควีนสุขุมวิท101กับผู้ชมนะคะที่เป็นนักลงทุนชาวอสังหาหวานหมูได้เลยค่ะครับจริงๆแล้วควีนสุขุมวิท101นะครับปัจจุบันนี้โครงการเราแล้วเสร็จสมบูรณ์ 100% นะครับก็พร้อมเข้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีห้องตัวอย่างนะครับที่อยู่บนตึกจริงมีหลายๆวิวหลายๆมุมนะครับให้แก่นักลงทุนเองหรือผู้ที่ต้องการเข้ามาซื้อเพื่ออยู่อาศัยนะครับก็มีหลายๆมุมที่ตอบโจทย์ลูกค้าเป็นทางเลือกให้แก่ลูกค้านะครับโอเคค่ะอสังหาหวานหมูตอนต่อไปนะคะเราจะพาไปรีวิวโครงการอะไรนะคะอย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกเทคนิคเคล็ดลับดีๆจากอสังหาหวานหมูค่ะ